จ้าชายวิจิตรจินดาและสโหนน้อยเตรียมออกเดินทางไปยังกรุงโรมวิสัยโดยหารู้ไม่ว่านางกุลาได้แอบเขียนสายโยงใบเรือนั่นไว้แล้วสโหนน้อยเจ้าคิดจะกลับไปเยี่ยมบ้านนั่นหรอข้าคิดว่าเจ้าคงไปไม่ถึงแน่พวกข้าจะตัดสายโยงใบเรือนั่นออกข้าอยากจะรู้นักว่าเรือที่ไม่มีใบเนี่ยจะแล่นไปถึงนี่ยังไงอ้าวถอนสมอเรือท่าทางจะมีพายุนะครับเสด็จพี่นั่นสิหวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะราบรื่นไม่มีปัญหาเหมือนครั้งที่แล้วนะสโหนน้อยเสด็จพี่เลยค่ะเสด็จพี่สโหนน้อยอยู่นั่นเองเด็ดโอ๊ยเค็มๆอ่ะสโหนน้อยตื่นเถอะลืมตาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยจ๋าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยชะมดที่ไหนสักแห่งในโลกนี้แหละแล้วเจ้าชายล่ะเจ้าชายอยู่ที่ไหนกันเราไปออกตามหาเจ้าชายกันเถอะเจ้าชายไปคะเจ้าชายอยู่ไหนไปคะเจ้าหนูน้อยอยู่นี่แล้วไปคะเจ้าชายกลิ่นแปลกๆอุ๊ยสัตว์ประหลาดมี4 เท้าไหนไปดูกันก่อนสินี่มันง้อปลานี่คนร้ายน่ากลัวอย่างนี้ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมหรอกน่าจะเอาไปทำศิลปศาสตร์โอ๊ยน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยเงาะป่าถ้าตายไปแล้วก็เป็นเงาะกระป๋องแน่เลยจริงสิข้าวยาวิเศษมาด้วยเพียงอย่าไปช่วยเขาเลยนี่ข้ายังไม่ตายจริงๆหรือเนี่ยข้าขอแนะนำตัวเองข้าพันหลีกับน้องวันนาขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านช่วยชีวิตเรา2 คนขึ้นมาพระคุณของท่านนั้นใหญ่หลวงยิ่งนักเรา2 คนขอติดตามไปทุกที่เพื่อเป็นทาสรับใช้ทดแทนบุญคุณนะเจ้าค่ะใช้ไปไหนไปกัน นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแล้วสโหนน้อยล่ะสโหนน้อยอยู่ไหนสโหนน้อยอยู่ไหนสโหนน้อยอยู่ไหนสโหนน้อยเฮ้ยเสียงอะไรมันไม่ใช่เสียงหมูสับแต่เป็นเสียงอะไรบางอย่างเสียงอะไรเหรอพี่พันหลีไส้เดือนหรือเปล่าไม่ใช่เสียงเหมือนผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินกำลังวิ่งหาใครไม่รู้อยู่แค่ฟังก็เห็นสีเสื้อเลยเหรอฟังดูนี่เหมือนคนมียศถาบรรดาศักดิ์มีเชื้อกษัตริย์ราชวังด้วยแต่ข้าไม่เห็นได้ยินอะไรเลยนะเนี่ยสโหนน้อยอยู่ไหนสโหนน้อยข้าได้ยินเสียงอะไรแว่วๆเสียงอะไรหรอเสียงเจ้าชายหรือเปล่าเสียงเหมือนผู้ชายตะโกนเรียกนะเจ้าคะอาจเป็นเจ้าชายก็ได้นะไปกันเถอะจะรีบวิ่งไปไหนรอข้าด้วยรอด้วยเจ้าชายเพคะเจ้าชายอยู่ไหนเพคะสโหนน้อยอยู่นี่แล้วเพคะเจ้าชายสโหนน้อยเสด็จพี่ใช่ไหมเพคะหม่อมฉันอยู่นี่แล้วเพคะสโหนน้อยเสด็จพี่ไปนะปล่อยฉันเสด็จพี่เพคะช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะและทันใดนั้นเองก็มีเจ้ายักษ์จับตัวไปมันเป็นสโหนน้อยจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไม่รู้ค่ะ